ไปดูได้ป๊อปปี้เลิฟสตรีทฟู้ดไทยแลนด์อะไรนะป๊อปปี้เลิฟสตรีทฟู้ดไทยแลนด์ภาษาอังกฤษนะครับป๊อปปี้เลิฟสตรีทฟู้ดกี่ซับแล้วได้กี่ซับแล้ว 100 กว่า ร้อยก็ เพิ่งจะลงได้4-5 คลิปเองเพิ่งทำเดี๋ยวเอาให้หมดเนี่ยย่านเอาเหลี่ยมอะตลาดเอาให้หมดเลย เอาไปใครไม่ต้องมาถ่ายต่อแล้วนะครับ ใช่หนุ่มครบอย่าง อย่างครับ โอ้สุดยอดแล้วหนุ่มครบอ่ะหนุ่มครบคิวต่อไปเลยนะครับแต่ได้รวม5 บาททุกอัน แบบนี้ไม่มาคุยให้ฟังเลย มันบอกอยู่ว่าทำไมรถต้องยกไม่มาบอกว่า มาแล้วไม่ยอมมาซื้อนะบอกเลย
ตังค์เถื่อนไปหาไว้ไม่ต้องเข้ามา ไม่เอา เรานั่งอยู่โต๊ะเดินกับบ้านกับห้องเลย เอาว่าเราต้องเงินให้ใครไปแล้ว ไม่มี ไปกิน หวานยี่นมยี่ในนมยี่แล้วก็หวานยี่ ต้องเจอแล้วเห็นราคาเลยครับ ขนาดผู้ชายยังไม่เข้ามา ไม่ได้ เอาหมดเลยครับได้ เรารวมพวกนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ อันใหญ่ไม่เอา อันใหญ่เอากันเอากัน แล้วพิซซ่าเรานี่พิซซ่าเรา เอาอย่างห้าใหญ่เอาอย่างอันก็ได้จ้ะ
นไส้กรอก อืม
ครับขอจับครับไปไข่ยิงดิหอย เออ